3 ปีที่ไม่มีใครกล้าเหยียบย่างเข้ามาในห้อง 409 กลิ่นทินเนอร์ขาวเลือดและผลงานชิ้นเอกที่แลกมาด้วยลมหายใจถ้าคุณได้ยินเสียงเคาะจากใต้เตียงอย่าก้มลงไปมองเมฆฝนดำทะมึนม้วนตัวเหนือท้องฟ้ากรุงเทพยามบ่ายแก่สายฝนโปรยปลายลงมาไม่ขาดสายทำให้ผิวน้ำเจ้าพระยากระเพื่อมเป็นระลอกคลื่นติ่นยืนอยู่บนเรือข้ามฟากที่กำลังแล่นออกจากท่าช้างมือข้างหนึ่งจับกระเป๋าเดินทางที่มีล้อเพียงข้างเดียวเพราะล้ออีกข้างหักแต่เขาก็ยังไม่มีเงินซื้อใหม่เขาจ้องมองยอดพระปรางวัดระฆังที่ค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในขณะที่เรือข้ามฟากแล่นเข้าใกล้ท่าวัดระฆังเขามองเห็นพระปรางสีขาวนวลที่ตั้งตระหง่านราวกับนิ้วชี้ยักษ์ที่ชี้ขึ้นสู่ท้องฟ้าเมื่อเรือเทียบท่าวัดระฆังติ่นก้าวเท้าลงจากเรือกระเป๋าเดินทางล้อเดียวส่งเสียงครูดคราดดังเมื่อสัมผัสกับพื้นปูนขรุขระของท่าเรือกลิ่นธูปเทียนจากวัดและกลิ่นอาหารตามสั่งจากร้านข้างทางช่วยมาพร้อมกับสายลุ่มยิงชื้นเขาหยุดหายใจลึกๆเงิน200 บาทสุดท้ายกับค่าเช่าห้องเดือนแรกที่จ่ายล่วงหน้าแล้วที่เหลืออยู่ในกระเป๋ามีไม่ถึง200 บาทถ้าศิลปนิพนธ์ไม่จบในเทอมนี้เขาก็ไม่อยากจะคิดปอเขาเดินลัดเลาะไปตามตรอกซอกซอยแคบๆหลังวัดระฆังผ่านบ้านไม้เก่าแก่ที่ทรุดโทรมผ่านร้านขายของชำผ่านศาลพระภูมิเก่าคร่ำคร่าที่มีแก้วน้ำแดงและพวงมาลัยเฮี้ยงวางอยู่แล้วเขาก็เดินทางมาถึงหอพักสูง4 ชั้นตั้งตระหง่านอยู่ปลายซอยผนังปูนสีเหลืองซีดลอกล่อนบางส่วนกระเทาะจนมองเห็นอิฐสีแดงข้างในหน้าต่างบานเล็กๆเรียงรายราวกับดวงตานับร้อยที่กำลังจ้องมองลงมาป้ายชื่อเก่าคร่ำคร่าที่ขึ้นสนิมห้อยอยู่เหนือประตูทางเข้าตัวอักษรสีแดงที่เขียนว่าหอพักราตรีจางลงจนแทบอ่านไม่ออกตินหยุดยืนนิ่งรู้สึกเหมือนมีสายตาหลายร้อยคู่กำลังจับจ้องเขาขนที่ต้นแขนลุกชันโดยไม่มีสาเหตุลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านมาพร้อมกลิ่นอับชื้นและกลิ่นหวานจนเจือนราวกับดอกไม้แห้งเขาสะบัดหัวเบาๆผีก็ผีวะถ้าไม่มีที่อยู่มันก็อดตายเหมือนกันเขาพึมพำกับตัวเองแล้วก้าวเดินเข้าไปเขาเดินขึ้นบันไดคอนกรีตแคบๆที่ไม่มีลิฟต์แสงจากหลอดนีออนเก่าๆที่ติดดับทำให้เงาของเขาสั่นไหวตามผนังปลุกก้าวที่ย่ำขึ้นไปดังก้องสะท้อนไปทั่วอาคารชั้น2ชั้น3และชั้น4ยิ่งสูงขึ้นความเงียบก็มากขึ้นชั้นล่างๆยังพอได้ยินเสียงทีวีและเสียงพูดคุยของผู้คนแต่พอถึงชั้น4กลับเงียบสนิทราวกับโลกภายนอกหยุดหมุนทางเดินมืดสลัวทั้งที่เป็นเวลาบ่าย4 โมงหลอดไฟทางเดินที่ยังทำงานเพียงดวงเดียวกระพริบที่ราวกับกำลังจะสิ้นใจประตูห้องพักเรียงราย2 ฝั่งถูกบานปิดสนิทราวกับไม่มีใครอยู่ในชั้นนี้มาเป็นเวลานานมากแล้วหัวใจก็เต้นแรงขึ้นเมื่อเขาเดินผ่านประตูแต่ละบานจนกระทั่งมาหยุดอยู่หน้าห้องสุดท้ายปลายทางเดินไปห้อง409ทำด้วยพลาสติกเก่าๆติดอยู่บนบานประตูไม้สีน้ำตาลเข้มตัวเลข0ตรงกลางหลุดหายไปเหลือแต่รอยตะปูที่ขึ้นสนิม409เขาอ่านในใจแล้วก็สะดุ้งเขาเคยเห็นประตูบานนี้มาก่อนในความฝันเมื่อหลายคืนก่อนเป็นไปไม่ได้หรอกเขาบ่นกับตัวเองพลางล้วงกุญแจห้องจากกระเป๋ากลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นฝุ่นที่จับตัวนานหลายปีพุ่งเข้ากระทบใบหน้าทันทีแต่มีกลิ่นอีกอย่างหนึ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกลิ่นหวานละเมียดที่เขาบอกไม่ถูกไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ไม่ใช่กลิ่นอาหารแต่มันอ่อนโยนเกินกว่าที่
ห้องร้าง3 ปีควรจะมี ห้องพัก4 เหลี่ยมผืนผ้ากว้างประมาณ20 ตารางเมตรใหญ่กว่าที่ควรจะมีราคาค่าเช่าเพียง800 บาทเตียงเหล็กเก่าๆมุมห้องตู้เสื้อผ้าไม้อัดสีน้ำตาลเข้มและโต๊ะอาหารไม้เล็กๆใกล้หน้าต่างติ่มเดินไปเปิดหน้าต่างบานใหญ่ที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกแสงแดดยามบ่ายที่ลอดผ่านเมฆฝนส่องเข้ามาเผยให้เห็นทิวทัศน์ฝั่งธนบุรีตึกแถวเก่าๆยอดพระปรางวัดระฆังที่ตัดกับท้องฟ้าสีเทามุนและด้านหลังหอพักเป็นป่าช้าเก่าที่ถูกทิ้งร้างหลุมฝังศพพังทลายหญ้าขึ้นรกปกคลุมไปทั่ว ที่นี่เหมาะกับทีสิสเรื่องความโดดเดี่ยวในเมืองใหญ่พอดี ติ่งพูดประชดกับตัวเอง พ่อหนุ่ม ติ่งสะดุ้งเขาหันกลับไปพบกับป้าสำลีที่ยืนอยู่ที่หน้าประตูห้องในมือถือถุงพลาสติกใส่ผ้าปูที่นอนป้าสำลีกวาดสายตามองห้องอย่างช้าๆตั้งแต่เพดานผนังจนถึงมุมห้องด้านหลังราวกับกำลังตรวจสอบบางอย่างที่ตินมองไม่เห็นป้าเอาผ้าปูที่นอนมาให้จ้ะเธอพูดเสียงปกติแต่ไม่ก้าวเข้ามาในห้องขอบคุณครับป้าตินรับถุงผ้ามาป้าสำลีนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะมองไปที่ตะขอพัดลมเพดานที่ไม่มีพัดลมแขวนอยู่แล้วแน่ใจแล้วนะว่าจะอยู่ห้องนี้แน่ใจครับมีอะไรหรือเปล่าครับป้าสำลีลังเลริมฝีปากขยับเหมือนอยากจะพูดอะไรก็มันเงียบนะจ๊ะเธอพูดในที่สุดเสียงเบาลงจนแทบไม่ได้ยินชั้น4นี่ไม่มีใครอยู่แล้วห้องนี้ก็ว่างมาสักพักแล้วนานแค่ไหนครับก็สักพัก3 ปีไหมครับป้าสำลีหยุดหายใจแล้วหลบสายตาใครบอกพ่อหนุ่มผมเดานะครับฝุ่นในห้องหนาแบบนี้ป้าสำลีโถหายใจยาวแล้วหันไปมุมถุงทางเดินพ่อหนุ่มเป็นนักศึกษาคณะอะไรจ๊ะคณะจิตรกรรมศิลปากรครับป้าดวงตาของป้าสำลีกว้างขึ้นเสี้ยววินาทีแล้วก็ปิดลงอย่างรวดเร็วดีจ้ะเธอพูดหัวริวถ้างั้นป้าไปแล้วนะมีอะไรก็เรียกป้าได้เธอรีบเดินออกไปจากห้องก้าวออกไปได้2-3 ก้าวแล้วหันกลับมาชั่วขณะพ่อหนุ่มครับเธอใส่หัวเบาๆไม่มีอะไรหรอกพักผ่อนให้เต็มที่นะจ๊ะป้าสำลีเดินหายลับไปที่มุมบันไดถ้าติ่นตามออกไปดูเขาอาจจะเห็นเธอยืนพนมมือปากขยับกระซิบอะไรบางอย่างก่อนจะเดินลงบันไดไปค่ำคืนแรกในห้อง409ติ่นใช้เวลาทั้งบ่ายจัดของวางขาตั้งภาพตั้งผ้าใบขนาด120 คูณ 150 เซนติเมตรบนเฟรมไม้รอคอยให้เขาลงมือวาดภาพสำหรับศิลปะนิพนธ์ความโดดเดี่ยวในเมืองใหญ่หัวข้อที่เลือกไว้นานก่อนจะรู้ว่าตัวเองจะต้องย้ายมาที่นี่มันช่างเหมาะเจาะกันอย่างประหลาดพอตะวันลับขอบฟ้าความมืดคืบคลานเข้ามาปกคลุมห้องเสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงมผสมกับเสียงสุนัขหอนจากป่าช้าร้างด้านหลังลมเย็นจากเจ้าพระยาพัดเข้ามาพร้อมกับกลิ่นน้ำคร่ำและกลิ่นอะไรบางอย่างที่เขาบอกไม่ถูกติ่นล้มตัวลงนอนบนเตียงความเหนื่อยล้าจากการจัดห้องพักทำให้หลับอย่างรวดเร็วตินสะดุ้งตื่นขึ้นมาอย่างกระทันหันภายในห้องมืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์จางๆที่ลอดเข้ามาตามช่องหน้าต่างทอดเงาประหลาดบนพื้นและผนังร่างของเขาเย็นวาบราวกับมีมือเย็นเฉียบเมื่อสัมผัสใบหน้าแต่แล้วเขาก็ได้ยินมันเสียงเหมือนมีคนลากของหนักๆผ่านหน้าประตูห้องไปอย่างช้าๆตามทางเดินติ่นกลั้นหายใจมือค่อยๆคลำหากระบอกไฟฉายที่วางไว้ข้างเตียงเสียงหยุดลงตรงหน้าประตูห้องของเขา
ความเงียบที่ตามมามันหนักกว่าเสียงใดๆที่เขาเคยได้ยิน แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้น เสียงเคาะเบาๆแต่ชัดเจนดังมาจากผนังหัวเตียงผนังที่ติดกับห้องที่ไม่มีใครอยู่ตินนอนตัวแข็งทื่อไม่กล้าแม้แต่จะหายใจเสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันดังมาจากใต้เตียงตินรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังจ้องมองเขาอยู่ในความมืดมองด้วยความโหยหามองด้วยความต้องการบางอย่างที่เขาไม่อาจเข้าใจใครอยู่ที่นั่น เสียงของเขาสั่นเครือแต่ไม่มีคำตอบมีเพียงความเงียบและมีกลิ่นมันเป็นกลิ่นน้ำหอมจางๆผสมกับกลิ่นทินเนอร์ที่ลอยมาจากที่ไหนสักแห่งเช้าวันรุ่งขึ้นตินลงไปซื้อกาแฟเย็นที่ร้านฉ่ำใต้ถุนตึกแสงแดดยามเช้าทำให้ทุกอย่างดูเป็นปกติเฮ้ยลุงทองวินหนุ่มคนหนึ่งเอ่ยขึ้นเสียงดังได้ยินข่าวหรือยังมีไอ้หนุ่มคนใหม่ไปอยู่ห้อง409แล้ววะลุงทองวางแก้วกาแฟลงบนโต๊ะแล้วหันไปมองตึกหอพักจริงเหรอวะก็สายหัวช้าๆช่างกล้าดีนะห้องที่น้องผู้หญิงคนนั้นผูกคอตายนั่นนะว่ากันว่าก่อนจะตายมันร้องโหยหวนทั้งคืนวินหนุ่มเสริมเสียงแผ่วลงเรากับกลัวคนได้ยินร้องขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครได้ยินเลย3 ปีแล้วไม่มีใครกล้าเช่าวินหนุ่มเสริมต่อลุงทองยกกาแฟขึ้นจิบดวงตาจับจ้องไปที่หน้าต่างชั้น4แล้วไอ้หนุ่มคนใหม่นั่นก็ดูเหมือนนักศึกษาศิลปะเหมือนกันเป๊ะเลยตินที่ยืนฟังอยู่ไม่ไกลรู้สึกเหมือนถูกสายฟ้าฟาดแก้วกาแฟในมือสั่นจนกาแฟโชกหกเปื้อนพื้นเขาหันกลับไปมองที่หน้าต่างห้อง409ผ้าม่านสีขาวบริกสั่นไหวเล็กน้อยทั้งที่เขาแน่ใจแล้วว่าได้ปิดหน้าต่างไว้ก่อนลงมาเขาล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงคลำหากระเป๋าสตางค์ข้างในมีธนบัตรยับยุ่งยี่ไม่ถึง200 บาทมันคือเงินทั้งหมดที่เขามีเขาปลืนน้ำลายลงคอกัดฟันแน่นผีก็ผีวะก็พึมพำเบาๆเสียงสั่นเครือถ้าไม่มีที่อยู่มันก็อดตายเหมือนกัน3 วันผ่านไปราวกับความฝันทุกเช้าตินตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้หลับจริงๆราวกับมีบางส่วนของสมองที่คอยตื่นตัวอยู่ตลอดคืนทุกครั้งที่เขานั่งหน้าเฟรมผ้าใบเขาจะรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองจากมุมห้องบางครั้งเขาหันไปมองแต่ก็ไม่พบอะไรมีแค่เพียงกลิ่นเป็นกลิ่นน้ำหอมจางๆผสมกับกลิ่นทินเนอร์ลอยมาเป็นระยะทั้งที่เขาไม่มีน้ำหอมอยู่ในห้องและตกคืนเมื่อถึงเวลา2 นาฬิกาเสียงโขกผนังก็จะกลับมาวียืนอยู่กลางแกลเลอรี่ส่วนตัวมือถือแก้วไวน์แดงริมฝีปากยกขึ้นเป็นรอยยิ้มที่ฝึกมาอย่างดีผู้คนในชุดราคาแพงล้อมรอบเขาพวกเขาพูดถึงผลงานชิ้นเอกที่แขวนอยู่บนผนังด้านหน้าภาพสีน้ำมันขนาดใหญ่ที่แสดงถึงหญิงสาวกำลังจมหายไปในความมืดมือยื่นขึ้นมาเหมือนขอความช่วยเหลือผลงานชิ้นนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนครับนักข่าวศิลปะถามได้จากจินตนาการครับวีตอบเสียงนุ่มลึกบางทีความเจ็บปวดที่เราเห็นในคนอื่นมันสะท้อนกลับมาเป็นงานศิลปะคุณรู้ไหมว่าศิลปะที่ดีต้องมาจากความรู้สึกที่แท้จริงไม่ใช่แค่เทคนิคเขาหันมามองภาพนั้นอีกครั้งในใจของเขาบอกตัวเองอย่างนี้เสมอมาฉันไม่ได้ขโมยฉันแค่ช่วยให้งานได้ไปอยู่กับคนที่สมควรได้รับมันเธอจะเอามันไปทำไม
แขวนในห้องแคบๆเพื่อให้อาจารย์ให้คะแนนแล้วก็เก็บเข้ากล่องแค่นั้นหรอฉันจะทำให้มันมีชีวิต วียกแก้วไวน์ขึ้นดื่มอย่างสง่างาม และไม่รู้สึกผิดแม้แต่นิดเดียว นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในตัวเขา ตินกำลังนั่งหน้าเฟรมผ้าใบผู้กันในมือจุ่มอยู่ในจานสีน้ำมัน ภาพวิวตึกสูงยามค่ำคืนเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ทันใดนั้นหลอดไฟในห้องก็เริ่มกระพริบ ลมเย็นเยือกพัดวูบเข้ามา แรงจนม่านหน้าต่างปลิวสวัยแล้วกลิ่นนั้นก็มา ไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมเบาๆอย่างที่เคย แต่มันเป็นกลิ่นเน่าของซากศพ ตินยกมือปิดจมูกคลื่นไส้จะอาเจียน ใคร ใครอยู่ที่นั่น เขาตะโกนลั่นห้องแต่ไม่มีเสียงตอบรับ ตินรีบคว้าหูฟังมาใส่เปิดเพลงร็อกดังลั่นฝืนวาดรูปต่อไปจนดึกดื่นจนกระทั่งตี 3ด้วยความเหนื่อยล้าเขาก็ล้มตัวลงนอนบนเตียงทั้งที่เนื้อตัวของเขาเปื้อนสีน้ำมัน เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดยามเช้าปลุกตินให้ตื่น เขาลุกขึ้นนั่ง บิดตัวไปมา สายตาเลื่อนไปมองที่เฟรมผ้าใบที่ตั้งอยู่ และหยุดนิ่ง เขาจ้องมองภาพวาดที่เปลี่ยนไป จากเดิมที่มันเป็นภาพวิวตึกสูงยามค่ำคืน ตอนนี้ตรงกลางภาพมีรอยปาดสีแดงสดขนาดใหญ่พาดทะแยงลงมาจากมุมซ้ายบน รอยปาดนั้นเป็นรูปเชือกที่ห้อยลงมาจากเพดาน และที่ปลายเชือกมีรอยสเก็ตจางๆเป็นร่างผู้หญิงที่กำลังห้อยตัวอยู่โคบิดเบี้ยวผมยาวปรกหน้าแขนขาห้อยอ่อนปวกเปียกและบนผ้าใบเขียนด้วยสีแดงเข้มว่าช่วยฉัน ใครมาแกล้งกู ตินตะกูลลั่นห้องโกรธจัดจนตัวสั่นเขาพุ่งตรงไปที่ประตูห้องตรวจสอบกลอนประตูซึ่งล็อกแน่นหนาหน้าต่างก็ปิดสนิทไม่มีทางที่ใครจะเข้ามาได้ตินสำรวจห้องอย่างละเอียดย้ายเตียงย้ายตู้ย้ายโต๊ะกวาดสายตาไปทุกซอกทุกมุมจนกระทั่งสายตาไปสะดุดเข้ากับรอยขูดขีดบนผนังหลังตู้เสื้อผ้ารอยขูดบนปูนลึกบ้างตื้นบ้างเขียนด้วยเหล็กแหลม ช่วยด้วย มันไม่ยอมออกไปอยากว่าตายจบก่อนไปมันขโมยไปขโมยทุกอย่างไป ข้อความเหล่านั้นถูกเขียนซ้อนทับกันจนแทบอ่านไม่ออกบางตัวลึกราวกับถูกขูดด้วยความแค้นเลือดแห้งกลังติดอยู่ในรูปบางตัวจางแค่มองไม่เห็นราวกับว่าผู้เขียนค่อยๆหมดแรงลงเรื่อยๆระหว่างที่เขียนและที่ด้านล่างสุดมีข้อความที่ชัดเจนที่สุดเขียนด้วยตัวอักษรใหญ่ลึกเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง Why is it tension ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ